ายหวานเร่เข้ามาทางนี้เลยจ้าวันนี้เจ๊หมูมาแจกสูตรสาคูแตงไทยน้ำกะทิขนมไทยรสชาติอร่อยนัวหวานกลมกล่อมกะทิก็หอมมากเลยค่ะแตงไทยก็ของชอบเดียนทานคู่กับสาคูเคี้ยวอร่อยเลยค่ะทานเพื่อคลายความร้อนได้ดีเลยนะถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มที่ขั้นตอนการเตรียมวัตถุดิบนำขนุนมาหั่นให้เป็นเส้นเตรียมไว้ก่อนนะคะทุกคนขนุนมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยในการป้องกันจากโรคมะเร็งได้นะแล้วก็นำข้าวโพดมาฝานค่ะข้าวโพดเนี่ยเดี๋ยวจะต้มมาแล้วนะคะทุกคนตามด้วยพระเอกของเราค่ะแตงไทยนำมาหั่นครึ่งจากนั้นใช้ช้อนขูดเอาเม็ดออกให้หมดค่ะแล้วก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกันแตงไทยช่วยในการบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใสได้ค่ะแล้วเดี๋ยวจะหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำเล็กใหญ่ตามชอบได้เลยนะคะเรียบร้อยก็มาลงมือทำสาคูแตงไทยน้ำกะทิกันค่ะตั้งหม้อตามด้วยน้ำเปล่าเปิดเตาใช้ไฟกลางน้ำเดือดแล้วตามด้วยสาคูสีเขียวค่ะวันนี้เดี๋ยวใช้เม็ดเล็กค่ะทุกคนคนให้สาคูสุกสักครู่ค่ะใช้ระยะเวลาประมาณ 15-20 นาทีจากนั้นก็ยกลงไปพักไว้ก่อนนะคะต่อด้วยกะทิค่ะตั้งหม้อตามด้วยกะทิ500มิลลิลิตรใช้ไฟอ่อนเพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทราย300กรัมเกลือ1ช้อนชาคนให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะคนไปสักพักก็นำไปเทลงภาชนะที่เตรียมเอาไว้ตามด้วยแตงไทยที่หั่นเอาไว้ค่ะข้าวโพดฉ่ำๆฟินๆค่ะแล้วก็สาคูกรองเอาเฉพาะเม็ดสาคูนะทุกคนขนุนค่ะสาดลงไปรอแล้วก็คนให้ทั้งหมดเข้ากันนะคะหอมกะทิขั้นสุดแต่ก่อนทานเดี๋ยวจะเพิ่มความสดชื่นด้วยน้ำแข็งลงไปเลยค่ะหวานเย็นฉ่ำกินดับร้อนได้เลยนะคะเมนูนี้เรียบร้อยก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะเมนูสาคูแตงไทยน้ำกะทิขนมหวานที่กลมกล่อมครบทุกรสของหวานเลยค่ะขนมไทยทำไม่ยากแบบนี้ต้องจดสูตรเอาไว้ทำขายแล้วนะทุกคนแตงไทยฉ่ำๆเพิ่มข้าวโพดกับขนุนหอมขึ้นไปอีกค่ะอย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อความนัวกลมกล่อมนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนจ้าใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทักอินบ็อกเพจหรือแอดไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ